นิทานไทยพายุทุกคนดึงช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยกล้าดียังไงมาสั่งราชาอิเลเตอร์อย่างฉันท่านพ่อเราทุกคนถ้าไม่ช่วยก็ตายนะดึงท่านพ่อนี่มันฝีมือของท่านเหรอพ่อไม่ให้ใครได้รับบาดเจ็บหรอกแต่ว่านี่มันผิดเจ้าคงจะไม่คิดว่ามันผิดหรอกถ้าเจ้ารู้ว่าข้าต้องเจอกับอะไรโดยฝีมือคนบนเรือนั้นยังไงเหรอคะเจ้าคิดว่าเจ้ากับข้าอยู่ป่านี้มาตลอดเหรอมิลันดาไม่เลย12 ปีก่อนข้าเป็นในยุคแห่งมิลานน้องชายข้ากับข้าไปรับความช่วยเหลือจากอลองโซในยุคแห่งมิลานแล้ว2 คนนั้นเขาหักหลังข้าพวกนั้นส่งเราออกทะเลกอนซาโลนั้นเอาอาหารกับหนังสือมาให้เราทำให้เรารอดตายเราโชคดีที่เรามาลงเอยบนเกาะนี้ไม่งั้นเราคงไม่รอดท่านเคยเป็นดายุกเหรอข้าคิดว่าเป็นพ่อมดซะอีกน่ะหนังสือที่กอนซาโลให้ข้ากับเวทมนต์บนเกาะนี้ทำให้ข้าเป็นพ่อมดเอาละได้เวลาที่ข้าจะแสดงให้เห็นพลังของพ่อมดแล้วอาเรียลพายุเรียบร้อยแล้วนายท่านถึงเวลาพวกนั้นจะต้องชดใช้ที่ทำไว้กับข้าแล้วเมื่อไรท่านจะปลดปล่อยข้านายท่านข้าสัญญาว่าจะปล่อยเจ้าข้าไม่ผิดคำพูดหรอกนะแต่ว่าเจ้าจะต้องช่วยข้าอีกมานี่ท่านพ่อฟังข้าก่อนพายุมันแย่ลงเรื่อยๆแล้วงานของเอเรียลทำให้เรือหักแล้วผู้โดยสารหล่นลงน้ำและเมื่อถึงตอนเช้าเอเรียลนำทุกคนไปที่อีกฝั่งของเกาะพรอสเปโรซ่อนตัวของเขาไว้ลูกชายข้าอยู่ไหนเฟอร์ดินานด์อลองโซไม่แน่เขาอาจจะไปอยู่อีกฝั่งของเกาะเราตามหาเขาดีกว่าน้องชายแสนเลวของข้านี้คงจะไม่เคยเห็นใจใครมาดูว่าเขาจะทำอะไรพอสเปโรใช้เวทมนต์ของเขาทำให้กอนซาโลและอลองโซหลับไปเซบาสเตียนถ้าเราไม่เจอเฟอร์ดินานด์ล่ะแล้วยังไงล่ะไม่เอานะข้ารู้ว่าเจ้าอยากจะเป็นราชาของเนเปิลมาตลอดฝันของเจ้าเป็นจริงได้นะยังไงถ้าเราหาเรือแล้วหนีไปทิ้งเขาไว้ตรงนี้ล่ะคนเดียวเหรอบนเกาะที่ไม่มีใครรู้จักเหรอเยี่ยมเลยงั้นมาขังพวกเขาเอาไว้ตื่นเซบาสเตียนท่านพี่ข้าได้ยินเสียงสัตว์ป่าข้าก็เลยมาปลุกท่านโอ้ขอบคุณนะอีกฝั่งของเกาะเฟอร์ดินานด์ก็พยายามตามหาคนอื่นท่านพ่อนั่นมันตัวอะไรกันน่ะเจ้าคงจะสนใจเขาทีเดียวก็นะข้าอยากจะเห็นว่าเขาเป็นคนยังไงพอเขาทรยศคนและเลวขนาดนั้นไปสิไปคุยกับเขาเลยยินดีต้อนรับสู่เกาะแห่งนี้ข้าสวัสดีข้าพ่อหนุ่มข้าเป็นพ่อของนางเองโอ้ยินดีที่ได้รู้จักครับคนใช้ของเราหายตัวไปทำงานให้เราหน่อยสิท่านพ่อไปเอาไม้มาก่อไฟให้เราไปหาไม้มาเยอะๆหลังจากพายุพัดมาเยอะเมื่อคืนเร็วเข้าได้เลยอีกฝั่งของเกาะตัวตลกฟริกิโลและสเตฟานโนกาลาสีก็ได้เจอกับสิ่งแปลกๆอย่างคาราบาสเขาเป็นคนใช้ที่ไม่มีความสุขของพอสเปโรเจ้าคือใคร
ข้าคือเจ้าของที่แท้จริงของเกาะนี้เกาะที่พอสเปโรนิสัยไม่ดีมายึดไป และทำให้ข้าเป็นคนรับใช้ใครเหรอเล่ามาสิเรามาจากดินแดนเนเปิลที่ยิ่งใหญ่เจ้าเป็นราชาเหรอช่วยข้ากำจัดพอสเปโรสิแล้วเจ้าจะได้เป็นราชาของเกาะนี้ข้าจะเป็นคนรับใช้ให้เจ้าตลอดกาลจริงเหรอโอ้สเตฟานโนในยุคของเกาะมากับข้าเราขโมยผ้าคลุมวิเศษแล้วทำลายหนังสือเวทมนต์ของเขาก่อนหลังจากนั้นเจ้าก็ขังเขาทำให้พอสเปโรหายไปโทษฐานที่ทำให้ฉันเป็นคนรับใช้โลกนี้จะมีความโลภความเกลียดชังแค่ไหนกันนะมนุษย์จะไม่ลืมมันเลยเหรอนายท่านทุกคนอยู่บนหาดอย่างที่ท่านสั่งแล้วได้เวลาแล้วโอ้เฟอร์ดินานด์ที่น่าสงสารทะเลเขากินเขาไปแล้วเหมือนกับที่มันกลืนพอสเปโรกับลูกสาวเขาไงนั่นใครนะอะไรเหรอนี่ท่านไม่ได้ยินเหรอไม่โอ้ราชาเสียงนั้นที่เราได้ยินมีแต่เสียงของสามัญสำนึกเท่านั้นอย่าห่วงเลยท่านหม่อมฉันมั่นใจว่าเขาปลอดภัยถ้าเรือไม่ล่มแบบนี้ก็ดีเลยปากดีกล้าพูดนะเรือล่มมันก็เพราะฝีมือเจ้าไม่ใช่หรือไงที่หักหลังพี่ชายตัวเองนั่นใครนะนั่นใครเฮ้ยเจ้ามาตะโกนใส่หูข้าทำไมนี่เจ้าไม่ได้ยินเสียงนั่นหรือไงเสียงอะไรพายุมันทำให้เจ้าบ้าไปแล้วแน่เลยนี่คือหนังสือเวทมนต์ของมันทำลายพวกมันซะเอาสิทำลายมันสิคาราบาสเจ้าต้องเจอกับแบบนี้เจ้ามาสั่งให้ข้าเป็นคนรับใช้บนเกาะตอนเรามาที่นี่ข้ากับลูกสาวทั้งหิวทั้งบาดเจ็บในฐานะของเจ้าของเกาะนี้เจ้าช่วยเราหรือเปล่าก็คือเจ้าเกลียดข้ามากเพื่อทำร้ายข้าเจ้าจะทำให้เขามาเป็นราชาบนเกาะนี้เหรอเจ้าจะเป็นคนรับใช้ให้เขาเพื่อจะได้ไม่เป็นคนรับใช้ให้ข้าเหรอนั่นมันสมเหตุสมผลหรือยังไงก็ข้าขอโทษด้วยที่พ่อของข้าใช้งานเจ้าขนาดนี้ไม่เป็นไรข้าไม่รู้แต่ทันทีที่ข้าเห็นเจ้าข้ารู้สึกเหมือนพายุมันพัดมาเพื่อให้ข้าได้เจอกับเจ้าเลยข้าก็รู้สึกเหมือนกันเราเพิ่งเจอกันแต่ข้ารู้ว่าข้ารู้จักเจ้ามานานแล้วข้าจะทำทุกอย่างเลยเพื่อให้ได้เจ้ามาจากพ่อของเจ้าแล้วถ้าเจ้าไม่ว่าอะไรเจ้าคงจะตกลงสินะขอบคุณนะดนตรีนี้มันเพราะมากบริสุทธิ์มากแต่ก็น่ากังวลใจทำไมกันกอนซาโลถ้าสิ่งที่ทำให้คนมีความสุขมันทำให้เราไม่มีสุขไม่แน่เราอาจจะหนักใจกับอะไรบางอย่างเจ้าไม่เคยให้อภัยเราเลยสินะที่เราทำแบบนั้นกับพอสเปโรข้าห่วงเรื่องว่าวันหนึ่งเจ้าจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองได้นั่นอะไรนะโอ้น่ากินอาหารน่ากินมากมันโผล่มาแบบนั้นเองเลยเหรอข้าจะลองกินมันข้าหิวมากโอ้ยังคงอยากได้สิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองอยู่อีกนะในชีวิตนี้นะเราจะได้สิ่งที่เราให้เจ้าหักหลังพอสเปโรเจ้าไม่สงสารเขากับลูกสาวเขาชีวิตเลยจะไม่เมตตากับเจ้าทะเลที่เจ้าทิ้งให้พวกเขาตาย
ทะเลนั้นส่งเจ้ามาที่นี่เพื่อที่เจ้าจะได้รู้ว่าการหิวการสู้เพื่อชีวิตมันเป็นยังไงลำบากแค่ไหนไอ้คนทรยศเจ้าไม่ควรได้รับความเมตตาจากใคร โอ้ เราทำอะไรลงไป เราทำให้พอสเปโรเจอกับโชคชะตาแย่ๆแบบนี้เหรอเฟอร์ดินานด์ของข้าต้องเจอแบบนี้ด้วยงั้นเหรอข้ากระหายอำนาจมากข้าไม่เคยคิดเลย ว่าพี่ชายข้าต้องเจอกับอะไรมาบ้างข้าคิดว่าข้าช่วยเขาโดยการทิ้งให้เขากับลูกสาวมีชีวิต แต่ว่าข้าโหดร้ายข้าชั่วร้ายแล้วข้าก็แย่มากจริงๆ เวทมนต์ของข้าทำหน้าที่แล้ว ถ้าข้าได้เจอเขาบ้างข้าจะก้มหัวให้เขาเพื่อให้เขาให้อภัยข้า ไม่ต้องแล้วล่ะ เจ้ารู้ตัวมันก็ดีแล้ว พี่ชาย เจ้ายังไม่ตาย กลับบ้านเถอะนะบัลลังก์ของมิลานรอเจ้าอยู่ จะส่งข้าเข้าคุกก็ได้ที่ทำแบบนั้นกับเจ้า ข้าทำแบบนี้เพื่อปลดปล่อยพวกเรากลับบ้านกันเถอะ เฟอร์ดินานด์ของข้าเจ้ายังไม่ตาย และข้าจะยอมให้สองคนนั้นแต่งงานกันถ้าหากว่าเจ้าเห็นด้วย ข้ายินดีจะให้ลูกสาวเจ้ามาเป็นสะใภ้ข้า นายท่าน เรือพร้อมแล้ว ขอบคุณนะเอเรียล ตอนนี้เจ้าเป็นอิสระแล้ว อย่าไปนะพอสเปโรอยู่ต่อ หนังสือแห่งชีวิตต้องเดินต่อ และเกาะแห่งนี้มันก็เป็นของเจ้ามาตลอดคาราบาส ดูแลมันให้ดีๆล่ะ และหลังจากนั้นพวกเขาก็กลับไปที่มิลาน ทุกคนฉลาดขึ้นทำตัวดีขึ้นทำสิ่งที่ดีจำขึ้นใจ ว่าเราให้อะไรก็ได้อย่างนั้น